เจ้าของขารู้ตัวไหมว่าช่วงนี้ฉันเริ่มมีอาการแปลกๆแล้วนะลองมาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่านี่มันใช่นิ้วล็อกหรือเปล่าข้อแรกเลยนะเวลาตื่นนอนตอนเช้าฉันรู้สึกว่านิ้วมันแข็งๆงอแล้วเหยียดออกยากไหมล่ะบางทีก็มีเสียงกึกๆด้วยนะข้อ2เวลาฉันต้องใช้งานหนักๆเช่นกำของแน่นๆหรือใช้เมานานๆแล้วรู้สึกปวดที่โคนนิ้วไหมบางทีก็เจ็บจี๊ดๆเลยนะข้อ3นะบางครั้งฉันงอนิ้วลงไปแล้วมันค้างเหยียดไม่ออกเลยต้องใช้อีกมือช่วยงัดขึ้นมาถึงจะยอมคลายตัวน่ะสิอันนี้น่าเป็นห่วงนะถ้ามีอาการเหล่านี้อย่าปล่อยไว้นานนะลองบริหารมือเบาๆและเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วฉันจะแข็งแรงขึ้นเองนะฝากติดตามช่องด้วยล่ะ